คนเดียว14วันที่ทุลักทุเลและลำบากที่สุดแต่ขอเตือนไว้ก่อนว่าคลิปนี้ตั้งแต่ปี 2023 แล้วเพิ่งจะมีอารมณ์ตัดคุณจะไม่ได้สาระใดๆเลยจากคลิปนี้นอกจากฝนตกโบดตกหนักมากแบบมากจริงฝนตกโบดๆโอ้ยช่างลำบากเหลือเกินฝนตกอีกแล้วเหรอเฮ้ยตอนนี้รู้สึกว่าเดินเหนื่อยมากเหนื่อยแบบตายได้เลยอ่ะเอาล่ะถ้าคุณยังอยากดูต่อก็มาเริ่มกันเลยที่เดินงงๆเข้าบาร์คนเดียวเพราะนึกว่าเป็นร้านอาหารโอ้เริ่มแรกก็มาผิดที่เลยทุกคนเรากำลังนั่งอยู่ในบาร์คนเดียวซึ่งมันผิดคาดมากเพราะว่าเราคิดว่าที่เนี่ยมันเป็นร้านข้าวปกติตอนเราหาได้แน่จ้ะแล้วพอเปิดประตูมาปุ๊บไฟมันแบบเป็นสีแดงแบบบรรยากาศมันแบบเฮ้ยไม่ใช่มันหลุดมาอีกโลกนึงแล้วเราก็แบบว่าเฮ้ยเรามาถูกที่เปล่าวะเราก็เช็คแล้วเช็คอีกคือมันถูกแล้วแต่ด้วยความที่เราอยากกินเนื้อดิบมากเราก็เลยดันทุลักเดินเข้ามาแบบงงๆเขาก็ถามว่ามาคนเดียวเหรอคะก็แบบใช่ค่ะจะกินอันนี้แล้วเขาก็มาอธิบายแล้วเราไม่รู้ว่าแบบว่าเนี่ยเวลาทำการวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะมันมีแค่3 ชั่วโมงนะอะไรเงี้ยเราก็ถามแล้วถามอีกคือเราไม่เข้าใจอะไรเลยทุกคนเราก็เลยถามเขาว่าสรุปอะสั่งเลยได้ไหมเขาก็เลยบอกว่าได้ก็เลยสั่งในท่ามกลางบรรยากาศที่ทุกคนนั่งกินเหล้าเราก็คุยกันมันจะมีเราที่มากินเนื้อดิบคนเดียวกับน้ำเปล่าแต่วันนี้เราเดินทางมาเพื่อกินยูเครยังไงก็ไม่ถอยและยูเครนั้นก็คือยำเนื้อวัวดิบเกาหลีที่เขาจะหั่นเนื้อวัวเป็นเส้นๆแล้วก็ไปคลุกกับเครื่องปรุงนะคะเขาก็จะกินกันกับไข่ดิบซึ่งชอบมากวิญญาณผีปอบเข้าสิงคือชอบมากของดิบๆและนี่ก็เป็นครั้งแรกเลยที่จะได้ลองกินเนื้อวัวดิบส่วนข้างๆเนี่ยก็เป็นคิมบับเป็นข้าวปั้นเกาหลีไว้กินด้วยกันรสชาติก็จะไม่มีอะไรนะคะจะเป็นเหมือนเยลลี่วุ้นๆแต่อายคนในร้านอย่าพูดเยอะขออนุญาตไม่แสดงอาการมากเขาเดินมามองตลอดว่าใครจะทำอะไรจะว่าอะไรแล้วเรานั่งตัวเก่งจริงๆแล้วเราตื่นเต้นมากกับการที่ได้กินเนื้อดิบครั้งแรกในวันนี้แต่ด้วยความเก่งอ่ะเรานั่งตัวแข็งขึ้นทุกคนเราขอไม่แสดงอิโมชันใดๆทีเนี้ยก็เลยโทรไปเล่าแม่ว่าเนี่ยมาผิดร้านเข้ามาในบาร์คนเดียวเลยแล้วก็กำลังนั่งกินเนื้อดิบอยู่ก็เลยส่งรูปไปให้แม่ดูปรากฏว่าแม่เป็นห่วงเรามากทั้งเรื่องบาร์แล้วก็เรื่องเนื้อดิบแม่ก็เลยโมโหมากแล้วก็เกิดการทะเลาะกันแม่บอกว่าทำไมไปกินขยะแบบนี้ให้ออกจากร้านเดี๋ยวนี้เททิ้งให้หมดตอนนั้นก็กินเต็มปากเลยนะแล้วก็พยายามอธิบายก็เถียงกันซึ่งตอนนั้นคือไม่มีความสุขเลยเพราะว่ากว่าจะเดินทางมาถึงที่เนี้ยเหนื่อยมากเลยยังต้องมาทะเลาะกันอีกแม่บอกว่าให้เอาไปทิ้งแม่บอกว่าให้ทิ้งทั้งจานแล้วเปลี่ยนร้านแล้วไปที่อื่นเลยคือเราจะทำแบบนั้นไปทำไมทุกคนคือแม่บอกให้เอาไปทิ้งใครจะไปทำแบบนั้นแม่เพราะเราตั้งใจมากินมากเราชอบกินของดิบมากด้วยไงดูบรรยากาศดิคือมันแดงขนาดเนี้ยไม่ช็อกก็ไม่รู้จะว่ายังไงละทุกคนเราออกมาจากร้านแล้วในที่สุดเราก็กลับมาสู่โลกความเป็นจริงตอนนี้พิมพ์ก็กำลังจะเดินไปหาคาเฟ่นะคะรู้สึกว่าสภาพเราก็ดูง่วงๆนะเพราะว่าเราไม่ค่อยได้นอนมาประมาณ 2-3 คืนแล้วก็เดินมาเจอร้านขายของกุ๊บกิ๊บก็เลยแวะนิดนึงน่ารักมากอยากได้ค่ะตอนนี้เราก็มีเพื่อนเที่ยวโซนแล้วนะคะเราจะพาเจ้าหนูตัวนี้ไปคาเฟ่นะคะหลังจากนั้นก็เดินมาคาเฟ่นี้คือกลายเป็นร้านโปรดของเราเลยหลังจากวันนี้มาอีกหลายรอบมากวันนี้สั่งเป็นบลูเบอร์รี่ทาร์ตกับโกโก้ปั่นแล้วคือร้านด้านในก็จะตกแต่งเป็นแนวแบบวินเทจเขาก็จะตกแต่งเป็นกระจกสีไฟแบบสโลว์นิดนึงเข้ามานั่งแล้วมันรู้สึกแบบเย็นๆแล้วก็สงบมากคืออยากรีวิวร้านนี้มากจริงๆเพราะว่าชอบมากจริงๆแล้วดูขนมเค้กทุกอย่างคือน่ากินนอกจากนั้นมีขนมปังด้วยการตกแต่งเขาก็จะมีแบบจีนลายโบราณและเนี่ยผ่าขนมให้ดูอร่อยด้วยนะแล้วก็นี่ก็คือคนที่กินโกโก้โดยที่หาหลอดไม่เจอแล้วไม่กล้าไปถามว่าหลอดอยู่ไหนอายเขาก็เลยใช้ช้อนกินต่อไปแต่จริงๆแล้วจุดเด่นของร้านมันอยู่ที่ตู้ปลาทองร้านเนี่ยไม่ได้มีสาขาเดียวนะแล้วสาขาอื่นก็มีตู้ปลาทองเหมือนกันเราจะขอเรียกว่าคาเฟ่ปลาทองก็แล้วกันเราก็จะได้ฟิลใจฟูแบบอควาเรียมไปด้วยปลาที่ชอบนั้นไม่ใช่ปลาทองแต่ว่าเป็นปลาหมอนกแก้วหน้าตามันตลกมากเหมือนการ์ตูนเลย
ากจะมาดูทุกวัน และจริงๆแล้วน้องอะดุนะกัดด้วยนั่งไปเนี่ยเขาก็จะจุ๊บปากกันก็คือจริงๆเขากัดกันแต่หน้าตาตลกมากดูดิอันล็อกปลาชนิดใหม่ที่ชอบสามารถดูได้ทั้งวัน แต่คืออะไรรู้ป้าที่นั่งอยู่ตอนเนี้ยไม่มีความสุขเลย พยายามจะฝืนยิ้มพยายามจะดึงอารมณ์ตัวเองให้มีความสุข แต่มันไม่มีความสุขจนกระทั่งร้องไห้ในคาเฟ่เพราะอะไรนะหรอก็เพราะนี่ไงหากทุกท่านตัดสินใจจะฟังดิฉันบ่นต่อไปนั้น กรุณาเพิ่มเสียงเพราะท่อนต่อไปนี้เสียงไม่เข้าไมค์เลยเหนื่อยมากเพลียมากทุกอย่างที่วาดไว้พังทริปโซไม่เป็นดังฝันนี่คือทริปที่ขรุขระแล้วก็เหนื่อยที่สุดที่เคยเจอมาตอนนี้เป็นเวลา5 ทุ่มนะคะพิมพ์เพิ่งกลับมาถึงห้องต้องเล่าย้อนไปถึง2 วันก่อนคือ2 วันก่อนพิมพ์อยู่ที่หอที่ปูซานหอที่มหาลัยแล้วทีเนี้ยอยู่ๆก็มีแมลงเข้ามาเต็มห้องคือพิมพ์คือจะหลับใช่ไหมปิดไฟนอนแล้วพอเหลือบไปที่เพดานก็เห็นแมลงเกาะก็เลยแบบว่าเฮ้ยลุกขึ้นมาตกแมลงหน้าตาไม่ซ้ำกันเลยทุกคนแมลงแบบไซส์เล็กไซส์ใหญ่หน้าตานี่สีน้ำตาลสีดำมีทุกอย่างพิมพ์กลัวมากนะตกไปกี่คือข้างห้องมันต้องรู้สึกยังไงมีเสียงแบบตึกคือข้างห้องต้องรู้สึกยังไงแต่พอตกหมดเสร็จปิดไฟมันออกมาอีกปิดไฟมันออกอีกจนตอนหลังพิมพ์เริ่มแพนิคแล้วเพราะว่าคือไม่ไหวแล้วก็เลยแบบเหลือไว้ก่อนเหลือไว้3 ตัวแบบเดี๋ยวยังไม่ตกเดี๋ยวทำใจก่อนทีเนี้ยพอทำใจไปทำใจมาเหลือไปเห็นแมงมุมตัวเท่านี้ทีเนี้ยกรี๊ดแบบลั่นแล้วก็ร้องไห้คือเพราะว่ากลัวแมงมุมมากคืออันนี้คือไม่ไหวแล้วตัวสั่นแบบว่าคนลุกก็เลยแบบว่าไปเรียกยามมาจับคือในหอมันไม่มีใครแล้วตอนนั้นมันเป็นเวลาประมาณตี 3 ถึงตี 4ซึ่งเราไม่ได้นอนเลยเพราะว่าแมลงพวกนี้พูดแล้วแสบตามากแล้วยามก็บอกว่าเนี่ยผมไม่ใช่คนที่จะมาจับแมลงนะเนี่ยผมก็กลัวนะแต่ว่าสุดท้ายเขาก็ขึ้นห้องมาจับให้เรานะคะแล้วก็พอแมงมุมออกไปเนี่ยเราก็ยังแบบแพนิคไม่หายเราก็แบบว่านอนไม่หลับจนถึงตี 5เราก็โทรหาแม่แบบช่วยคุยเป็นเพื่อนหน่อยได้ไหมคุยเป็นเพื่อนหน่อยได้ไหมจนถึงตี 5หนังตาเรามันไม่ไหวแล้วใช่ไหมเราก็ไปนอนแต่เราเหลือไปเห็นบนเพดานมันนี่ผีเสื้อกลางคืนแต่หนังตาเราไม่ไหวจริงๆเราก็เลยแบบว่าอยู่ไปเถอะเราอยู่ด้วยกันเรานอนด้วยกันผีเสื้อกลางคืนนอนด้วยกันได้เราก็หลับไปถึงเช้าพอเช้าตื่นมาเนี่ยเรายังมีอาการแพนิคของเมื่อวานอยู่เรามือไม้ก็สั่นจะกินข้าวจะทำอะไรก็อยู่แบบเนี้ยไม่กล้าลงจากเตียงแทบไม่ได้ทำอะไรเลยคือเราคือเมื่อวานก็คือต้องมาโซนวันนี้ใช่ปะต้องเก็บกระเป๋าแต่ซึ่งไม่กล้าเก็บกระเป๋าไม่กล้าทำอะไรเลยแล้วก็ตาก็จ้องแต่ไอ้ผีเสื้อกลางคืนนั่นแหละจนมันมืดแล้วก็เลยรู้สึกว่าฉันจะนอนกับผีเสื้อกลางคืนต่อไปไม่ได้แล้วเพราะว่าเดี๋ยวตอนกลางคืนมันคานมันออกอะไรหรือเปล่าก็คิดไปต่างๆนะก็เลยกั้นใจขึ้นไปเอาถุงไปจับผีเสื้อกลางคืนพอจับมาเนี่ยก็ไปปล่อยแต่ก็ความแพนิคก็ยังอยู่ก็ยังมีแมลงอื่นๆอยู่ในห้องอีกก็เลยต้องใช้เวลาจัดกระเป๋ามาโซเนี่ยประมาณช่วงแบบตี 2 ตี 3 ตี 4ก็คือเกือบเช้าไม่ได้นอนมานอนแค่2 ชั่วโมงแล้วทีเนี้ยก็เพลียมากตื่นมาก็ไปทำธุระนู่นนี่ปรากฏว่ากลับมาสายเกือบขึ้นรถไม่ทันก็เลยวิ่งแบกของทุกอย่างซึ่งมันหนักมากเราวิ่งสุดชีวิตไปหลงทางอยู่ในสถานีแบบรถบัสรถทัวร์หลงแล้วก็วิ่งได้ขึ้นไปบนรถบัส2 นาทีสุดท้ายเกือบตกรถแต่ก็ยังไงก็ตามเราได้ขึ้นรถบัสแล้วคือในใจเราก็คิดว่าเนี่ยไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะได้มาโซลแล้วเราจะแบบชีวิตเป็นดังฝันได้อยู่ที่โซลแล้วเราก็จะหนีไอ้แมลงพวกนั้นเราจะได้ย้ายห้องมีความสุขแน่นอนอย่างแรกมาถึงห้องพักที่พักหาบันไดขึ้นไม่เจอเข้าไปในร้านเครื่องเขียนข้างล่างแล้วก็ไปถามพนักงานเขาก็บอกว่าบันไดอยู่ข้างๆข้างนอกพอเราออกมาเราก็งงด้วยความที่บันไดมันเป็นบันไดเดียวกับร้านอาหารมันก็ติดป้ายว่าเนี่ยทางไปร้านอาหารแล้วคือมันก็ติดกรอบรูปหรูหราไงเราก็คิดว่ามันใช่หรอทีนี้ของก็หนักพลุงพลังคือเหนื่อยมากไม่ได้กินอะไรเลยนะตั้งแต่เช้าจนถึง4 โมงเย็นไม่น้ำสักหยดไม่ได้กินแล้วทีเนี้ยเราก็เลยตัดสินใจโทรไปหาเจ้าของที่พักบอกว่าบันไดอยู่ไหนเขาก็บอกว่านี่ก็บันไดนั้นแหละโอเค
แล้วก็หอบของไม่มีลิฟต์ทุกคนหอบเนี่ยทุกอย่างเนี่ยแสบนิ้วไปหมดเนี่ยขึ้นมาชั้น4ชั้น5พอเข้ามาได้เสร็จมีปัญหาเพราะว่ารหัสประตูมีปัญหากดเท่าไหร่ก็กดไม่ได้เราก็แบบเฮ้ยเราไปเองหรือเปล่าเราก็เลยโทรไปถามเพื่อนที่แบบว่าเขาจะรู้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมเพื่อนก็ช่วยไม่ได้สรุปว่ารหัสประตูเนี่ยมันมีปัญหาจริงๆเราก็เลยต้องโทรไปหาเจ้าของที่พักอีกเจ้าของที่พักเขาก็ให้พนักงานก็มาแก้รหัสเข้ามาได้พอเข้ามาได้เสร็จสิ่งแรกที่เจอในห้องก็คือแมงมุมหนีแมงมุมนั่นมาเจอแมงมุมนี้แต่ว่าแมงมุมที่นี่ตัวแค่นี้นิดนึงแต่ว่าด้วยความที่เราเป็นคนที่กลัวแมงมุมมากคือไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่เราไม่สามารถอยู่กับมันได้เลยเพราะฉะนั้นเราก็เลยเป็นไงโทรหาเจ้าของให้เขามาจับแมงมุมทีเนี้ยระหว่างนั้นมันก็มีทั้งยุงมีทั้งแมลงอื่นอีกคือสภาพแบบเดจาวูสภาพปูซานเนี่ยมันกลับมาอีกครั้งหนึ่งและทีเนี้ยพอเขาจับแมงมุมออกไปเราก็ค่อนข้างไม่สบายใจเลยแต่เราก็แบบว่าเดี๋ยวเราออกไปกินข้าวเย็นแล้วกันก็คงจะรู้สึกดีขึ้นมั้งได้ออกไปหวังว่าจะไม่มีแมลงแล้วเราก็ออกไปแบบด้วยความที่จิตมันตกตลอดคือไม่มีความสุขทั้งเหนื่อยทั้งเพลียแล้วก็ออกไปเดินเที่ยวซื้อตุ๊กตาแบบว่าร้านคาเฟ่นู่นนี่มันน่ารักมากทั้งที่มันน่ารักมากแต่เรากลับแบบว่าไม่มีความสุขกับการเที่ยวเลยไม่เอนจอยเลยแล้วทีนี้จนแบบว่าเราร้องไห้ในคาเฟ่เลยเราเหนื่อยมากจนแบบร้องไห้ในคาเฟ่เลยเสร็จปุ๊บเราก็ดูปลาไปแล้วมันก็น่ารักดีช่วงแบบ4 ทุ่มเราก็เริ่มรู้สึกดีแล้วใช่ไหมเราก็มีความสุขแล้วเราก็แบบเดี๋ยวเดินไปซื้อน้ำหอมดีกว่าฉีดเพราะว่าเผื่อแบบแมลงอะไรอย่างนี้ในห้องใช่ไหมก็ซื้อ enjoy กลับมาเปิดประตูเข้ามาเจอแมลงสาบอยู่ตรงนี้ทำไงกะโทรหาเจ้าของห้องมาจับแมลงสาบอีกล่าสุดคือเขาก็มาฉีดยาฆ่าแมลงให้เราแล้วเราก็ฉีดน้ำหอมเพิ่มจนแบบว่าจมูกเราน้ำมูกไหลหมดแล้วพอเราเปิดประตูเข้าไปในห้องน้ำเนี่ยมันก็มีน้ำเหลืองๆตามพื้นแล้วก็แบบว่าเฮ้ยน้ำอะไรเหลืองๆไม่ใช่ฉี่ไม่ใช่น้ำเพดานมันรั่วค่ะทุกคนแล้วน้ำมันรั่วลงมาจากเพดานแล้วน้ำเป็นเหลืองๆตัวนี้ก็มันหยดอยู่ในห้องน้ำอย่างเงี้ยคือเวลาอาบน้ำเนี่ยมันก็จะเปียกไปหมดเลยนะคะแล้วน้ำมันก็จะเข้าไปในถังขยะด้วยแล้วก็ประตูห้องน้ำมันไม่สามารถปิดได้สนิทได้เนื่องจากตรงเนี้ยเขาใช้สกอตเทปเชื่อมไว้ด้านในก็เหมือนกันแล้วเวลาเราอาบน้ำเนี่ยมันอย่างเงี้ยแล้วน้ำก็จะไหลออกมาข้างนอกซึ่งตรงเนี้ยไม่มีพรมเช็ดเท้าด้วยขาวๆนั่นก็คือที่ปิดประตูนะคะแต่ว่าไม่กล้าใช้เพราะว่าไม่กล้าเชื่อถืออะไรเลยในที่พักที่นี่กลัวว่าแบบปิดไปแล้วล็อกขังตัวเองเปิดออกไม่ได้ซวยอีกก็เลยไม่ใช้ขี้ฝุ่นคือไม่มีการเช็ดแล้วคือเราจะต้องนอนคืนนี้เราจะได้นอนจริงไหมคือเราไม่รู้ว่ามันจะมีแมลงอะไรโผล่มาอีกหรือเปล่าคือเราอยู่ได้จริงไหมตอนนี้คือเหนื่อยมากตอนนี้กี่โมงแล้วจะเที่ยงคืนแล้วนะยังไงเราก็คงต้องไปอาบน้ำนอนแล้วเจอกันพรุ่งนี้หวังว่าทุกอย่างจะดีขึ้นวันที่ 2 ใช้เวลาไปกับการช้อปปิ้งฉ่ำซื้อพวงกุญแจซื้อเสื้อผ้าใหม่ทั้งล็อตจริงๆวันนี้ก่อนออกมาซื้อของใช้เวลาไปกับการถ่ายรีวิวที่พักด้วยนะตอนแรกจะโพสต์แต่ว่ากลัวโดนฟ้องก็เลยลบทิ้งดีกว่าคือโมโหมากที่พักที่เนี่ยคืออยากจะแชร์ต่อมากอยากจะบอกทุกคนว่าอย่าไปอยู่เชื่อป่ะหลังจากนอนที่เนี่ยคือเราเข็ดจาก Airbnb มากจนไม่นอนอีกเลยจะนอนแต่โรงแรมเท่านั้นของน่ารักทั้งนั้นเลยแล้วก็มีเสื้อผ้าเต็มไปหมดเลยอย่าถามนะว่าที่นี่ที่ไหนจำไม่ได้นานเกินจนจำไม่ได้วันที่ 3 เริ่มวันก็ฝนตกเลยภารกิจวันนี้ฝ่าฝนไปหอศิลป์โอ้ยชีวิตเราจะราบรื่นทั้งวันไหมเนี่ยตอนนี้เป็นเวลา13:30นะคะเราก็ยังไม่ได้กินอะไรเลยแล้วก็ไม่รู้ว่าจะต้องเดินไปที่ไหนนะคะเกิดความผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยก็เลยออกมาสายด่วนไหมไม่กันน้ำอันนี้ดูรองเท้าทำการสายฝนนี่สุดๆโอ้ my god เจอร้านข้าวแล้วข้าวเที่ยงวันนี้ก็มาที่ร้านซูชินะคะเป็นร้านที่เขาจะใส่กล่องมาเลยสามารถซื้อแล้วก็เอาออกไปกินได้เลยหรือว่าจะนั่งกินที่ร้านก็ได้อยากกินอะไรแน่นอนว่าของดิบอีกแล้วมาหาปลาดิบกินได้เป็นชิ้นนี้มาเพราะว่าเห็นแซลมอนเยอะแล้วก็มีอะโวคาโดแล้วก็สั่งซุปข้าวโพดมาด้วยคือฝ่าฝนมากระเป๋าพวงกุญแจอะไรนี่เปียกชุ่มไปหมดเพิ่งซื้อมาเมื่อวานเองวันนี้เน่าละเราก็ต้องรีบกินเพราะว่ามันสายแล้ว
คือนั่งกินเสร็จฝนยังไม่หยุดตกอ่ะต้องออกไปฝ่าฝนต่อ และชีวิตก็กลับเข้าสู่ความยากลำบากอีกครั้ง แล้วเรามาหาทางไปอาร์ตแกลเลอรี่กันนะคะ คือด้านหลังเราอ่ะมันมีคนกลางร่มอยู่เยอะมาก แล้วมันก็อยู่อย่างเงี้ยมาสักพักนึงแล้วเราก็สงสัยใช่ป่ะว่าเขายืนทำอะไรกัน สรุปเขาสูบบุหรี่กันทุกคนคือทุกคนสูบบุหรี่กันแบบจริงจังมากโอ๊ยคือเราท้อแล้วได้ไหมอะเราสามารถแบบว่าไปหาร้านกาแฟนั่งแล้วก็กลับบ้านเลยได้ไหมอะฝนมันสาดเข้ามาในร่มมันเปียกหมดแล้วโอ้ยถึงสักทีก่อนอื่นคือเราไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะคะแล้วเราก็เห็นมีตั๋วนิทรรศการนี้ตรงนั้นนะคะเดี๋ยวเราจะเดินไปซื้อตั๋วตอนนี้เราก็ยังไม่รู้เรื่องเหมือนเดิมแต่ว่าเรามีตั๋วแล้วมาถึงก็ทำการเก็บร่มนะคะเขามีแบบว่ากุญแจแต่ว่ามันทำยังไง เราไม่ล็อกเราไปแล้วไม่หายหรอกเนาะก็กำลังจะเข้าไปแล้วนะคะแต่ว่าเขาบอกว่าห้ามถ่ายโถก็ตั้งใจจะมาถ่ายวอล์กเต็มที่เจอป้ายห้ามถ่ายรูปสงั้นสกัดดาวดวงส่วนห้องอื่นๆเนี่ยก็คือเป็นงานศิลปะปกติเลยก็เลยไม่ได้ถ่ายอะไรมาเราก็มาแวะร้านขายของที่ระลึกซะหน่อยนะคะซื้ออะไรมาไปซื้อรูปผู้หญิงโป๊มาไม่รู้ไปซื้อมาทำไมแต่ว่าเห็นผู้หญิงโป๊ก็เลยซื้อมารู้สึกว่ามันดูมีอะไรอันนี้เขาก็จะมีฉากจำลองให้เราไปยืนถ่ายรูปแบบผู้หญิงโป๊คนนั้นด้วยเห็นไหมล่ะเราบอกแล้วว่าลมไม่หายหรอกที่อาร์ตมิวเซียมก็คือมีสวนมีต้นไม้อุดมสมบูรณ์มากแต่ตอนนี้เรากำลังจะไปต่อกันที่ภารกิจใหม่นั่นก็คือการเข้าร้านแผ่นเสียงสักครั้งหนึ่งในชีวิตตอนนี้ยังไม่เคยลองเข้าไปเลยเนื่องจากหนังเรื่องโปรดที่หนึ่งในดวงใจเนี่ยก็คือเรื่อง Before Sunrise แล้วมันจะมีฉากที่พระเอกกับนางเอกเข้าไปในร้านแผ่นเสียงด้วยกันแล้วก็ไปฟังเพลงก็เลยทำให้เราอยากจะลองไปร้านขายแผ่นเสียงมากๆก็เลยคิดว่าวันนี้แหละเราจะลองไปยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ความยากลำบากอีกครั้งหนึ่งตอนนี้เรากำลังจะทำตามความฝันของตัวเองนะคะโดยการเดินทางไปร้านขายแผ่นเสียงแต่ไม่รู้ว่าจะไปทันหรือเปล่าเพราะว่ามันปิด19:30นะคะแล้วก็ตอนนี้ใกล้จะ20:00แล้วมันไม่ได้อยู่สถานีนี้ด้วยก็มาลุ้นกันนะคะว่าจะไปทันไหมแต่เราจะขอแวะทอมคอฟฟี่ก่อนนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกนะคะว่าที่ปูซานมันไม่มีเมนูที่เราชอบแต่ถ้าเราแวะเราทำให้เราไปไม่ทันอะแล้วจะไปทันไหมแล้วทำไมผมมันถึงแย่ขนาดเนี้ยพิมได้ทำการซื้อมาแล้วนะคะแต่ว่ามันไม่ใช่มันเป็นคนละเมนูกันกับครั้งที่แล้วเราโดนหลอกอันนี้มันไม่มีไอติมด้วยเสียใจมากเรากินน้ำก็ไม่ได้ดังใจแล้วเดาสิว่าเกิดอะไรขึ้นจะไปไม่ทันไงร้านมันจะปิดแล้วเนี่ยไกลมากช่วย7 นาทีสุดท้ายยังเดินไม่พ้นสถานีรถไฟเลยทุกคนมันเป็นร้านแบบปิดมันเหมือนว่ามันคลองถมมันมุดคลองถมนึกออกปะน่ากลัวสรุปแล้วร้านมันอยู่ที่ไหนอะคิดว่าจะต้องเดินเข้าไปในทางนี้นะคะแต่ว่ากลัวไม่อยากเดินไปเอาใหม่ตอนนี้เราออกมาเดินหาจากทางหน้าถนนนะคะเราไม่รู้ว่ามันอยู่ริมถนนหรือว่ามันอยู่แบบด้านหลังไงเราก็เลยเดินเข้าไปด้านในเมื่อกี้เฮ้ยทุกคนเรามาถึงแล้วร้านอยู่หน้าถนนด้วยแล้วร้านยังไม่ปิดด้วยแล้วสิ่งที่ตลกคือเข้าไปลื้อแผ่นเสียงเขาอยู่นานมากๆแล้วก็ออกมาไม่ซื้ออะไรเลยคือเพลงที่อยากได้ก็คือเพลง Come Here จากเรื่อง Before Sunrise นั่นแหละกะว่าถ้าที่ไหนมีซื้อเลยนะแต่ว่ามันไม่มีก็ขอดื่มด่ำบรรยากาศแบบโบราณนิดนึงขอแอปทำเป็นนั่งใส่หูฟังนิดนึงตอนนี้เป็นเวลา20:00แล้วพิมพ์ก็มาถึงอินซาดงแล้วนะคะแต่ว่ามันปิดหมดแล้วดูดิถอมาถึงนี่ร้านมันก็ปิดหมดมาทำไมก็ไม่รู้ไงว่ามันจะปิดหมดแล้วเสียเที่ยวแล้วเนี่ยต้องมาใหม่แล้วเนี่ยแล้วก็ถ้าจะบอกว่าทำไมไม่เช็คเวลาให้ดีก่อนนะคะเราเช็คมาแล้วว่ามันบอกว่ามันปิด22:00มาร้านที่เราจะไปนี่ค่ะสำหรับคลิปนี้พิมพ์จะมาเที่ยวสวนสัตว์คนเดียวนะคะคนเดียวที่แปลว่าคนเดียวจริงเห็นใครไหมไม่มีเลยเขาไปไหนกันหมดตอนนี้พิมพ์กำลังเดินทางไปสวนสัตว์นะคะเขาบอกว่ามันใหญ่มากพื้นที่ประมาณ
9,157,000 ตารางเมตร เท่าไหร่อ่ะไม่รู้ แต่ว่าเขาบอกว่ามันใหญ่มากเพราะว่าที่เนี่ยมันไม่ได้มีแค่สวนสัตว์มันมีแบบว่าสวนสนุกด้วยพิพิธภัณฑ์ด้วยแล้วก็สวนดอกไม้ด้วย 10 โมงแล้วที่นี่ปิด1 ทุ่มเห็นมีคนบอกว่าใหญ่มากแบบว่าเดินแล้วเดินไม่หมดเดินสวนสัตว์ทั้งวันเดินไม่หมดเดี๋ยวจะไปดูกันนะคะว่าจะเดินครบไหมตอนแรกเราคิดว่าออกจากสถานีมาจะต้องเดินไกลแต่ว่าพอมาปุ๊บมันก็เห็นเลยไม่แกจะต้องเดินไกลจริงๆนั่นแหละแต่แกแค่ยังไม่รู้ตัว คือมันกว้างมากจริงๆ อันเนี้ยก็คือสถานีรถไฟที่เราอยู่ตอนนี้ แล้วถ้าเราเดินเข้าไปเราก็จะเจอสวนดอกไม้ก่อน แล้วก็ตรงเขียวๆอันเนี้ยมันเป็นสวนสัตว์หมดเลย อันนี้ก็เป็นสวนสนุก นี่นะคะข้างหน้านะคะ ให้ดูชัด และนี่คือคนที่ยังไม่รู้ว่าตัวเองจะต้องเจอกับอะไร ๆเอาล่ะเรางง มีเจอในเว็บหนึ่งเขาบอกว่าถ้าจะไปสวนสัตว์ให้เดินอ้อมวงเวียนนี้ให้เดินเลี้ยวมาทางขวาใช่ไหม ก็เลยเดินมา จริงเหรอ เราไม่ต้องไปทำตั๋วอะไรตรงนั้นจริงเหรอ ให้ดูบรรยากาศนะคะ การมาเที่ยวสวนสัตว์วันนี้นั้นพูดให้ฟังเลยก็ได้ว่าไม่สนุกเลย เรากำลังเดินไปมั่วๆเฮลเดินมาถึง ตรงที่มีกระเช้าให้ขึ้น ตอนนี้แค่หาทางไปสวนสัตว์ยัง นี่ หา นะคะ ไม่เจ อัป อ เดตตอนนี้เราเจออันนี้แล้ว แล้วก็มีป้ายเขียวๆที่เราคิดว่ามันอาจจะเป็นสวนสัตว์เรามีความหวังแล้วนะคะ ไหนคือทางเข้าเฮ้ยมีป้ายอยู่ตรงนั้น ชีวิตยังมีความหวังไปนะคะ เดินต่อไปอีกยาวไกลนี่คิดว่าน่าจะต้องเดินต่อไปประมาณ20 นาทีหรือเปล่าขนาดนั้นเลยเหรอทุกคนเรารู้ความจริงแล้วการที่จะไปสวนสัตว์ได้อะต้องเดินข้ามผ่านทะเลสาบนี้ไปก่อน ก็คิดว่าเดินประมาณ20 นาที ใครจะมาเที่ยวที่นี่ก็ดูดีๆก่อนนะว่ามีกระเช้ารถรางอะไรหรือเปล่าเพราะว่าเราเนี่ยไม่รู้เลยว่าจะต้องเดินไกลขนาดนี้ พอดีว่าช่วงนี้มันเป็นหน้าฝนนะคะ แสงมันก็อาจจะไม่สวยนะคะ แล้วผมก็จะช็อตด้วย ข้ามผ่านป่าไม้และผืนน้ำเอาจริงๆกว่าจะถึงสวนสัตว์เนี่ยก็เหนื่อยแล้วป้ายังไม่ทันเข้าไปเลยเหนื่อย ถ้า ละ เดินมาเรื่อยๆเราก็จะเริ่มเห็นกรงสัตว์อะไรแบบนี้นะคะ เดี๋ยวถ้าถึงสวนสัตว์จริงๆเราจะกลับมาใหม่ เฮ้ยมาถึงแล้วจ้าดาขอไปซื้อตั๋วก่อนเก็บกล้องก่อนอายเขามาเที่ยวสวนสัตว์คนเดียวนะคะ คนเดียวที่แปลว่าคนเดียวจริง เห็นใครไหม ไม่มีเลย เข้าไปไหนกันหมด แล้วความเซอร์ไพรส์ก็คือเข้ามาไม่เจอเด็ก ไม่เจอวัยรุ่น ไม่เจอชาวต่างชาติ เจอแต่ลุงแก่ๆแบบรุ่นแบบ60-70ที่แบบว่าถือแบบไม้ปีนเขาแบกเป้ใส่หมวกอะคือเต็มเลยเป็นขโยงเลย แล้วก็มีเราคนเดียวเรานั่นไงมีคนแล้วอุ้ยพนักงานหรือเปล่า มาตกใจกันที่แผนที่อีกรอบเพราะว่าสัตว์ในแผนที่เนี่ยมีเยอะมากคือแบบนี้จะดูยังไงหมดตอนนี้ก็ตื่นเต้นคิดว่ามันจะต้องสนุกแน่แต่ว่าความจริงนั้น ก็ไปกันเถอะ ขอให้ไม่หลงทาง สัตว์ตัวแรกที่เรา มาเจ เห็น อสัตว์ตัวแรกทำไมมันไกลเหลือเกิน ต่อไปเราก็จะเจอม้าลายนะคะจะเห็นว่าเราอยู่ไกลจากสัตว์นะคะ ตรงนี้ก็จะไปเป็นท่ออีกนะคะ เราก็จะเป็นสัตว์อยู่ตรงนั้นนะคะ ก็คือเราเศร้าอ่ะ ตอนนี้เหมือนเราอยู่คนละมิติกับสัตว์ คือสัตว์ไม่รับรู้ถึงการมีอยู่ของเรา สัตว์มองไม่เห็นเรา อันนี้เหมือนมันเป็นภาพเสมือนจริง ให้เราดูอ่ะ เราไม่สามารถทักทายสัตว์ได้ เราเศร้า เราอยากคุยกับสัตว์ เห็นไหม อันเนี้ยเห็นแล้วไหม มันเห็นแล้วบ้างไหม บอกเลยว่าไกลมากทุกคนจะต้องใช้การเพ่งเท่านั้น สวัสดี มันไม่สนใจเราเลยแม้แต่นิดเดียว ทำทุกวิถีทางแล้ว มันยังไม่สนใจเราเลย แกมองเห็นเราจริงๆไหม แกเราอยู่ตรงนี้ ไม่ มันหันไปทางอื่นแล้ว เฮ้ย อ๋อ ของปลอม โธ่เอ้ย และเราก็ได้มาเจอเจ้าแพรี่ด็อก หลับ หลับ หลับหมด หลับ มันไม่ใช่แค่ไกลแต่บอกเลยว่าสัตว์เมินเราทุกตัว อูฐใกล้มาก อูฐใกล้มาก ดูซิว่าอูฐมันจะสนใจเราไหม คำตอบคือไม่ เนี่ยมันเหมือนจะเดินมาหาเราแล้วมันก็เลี้ยวหนีไปทุกครั้งเลยอะอ่ะ แล้วสำหรับกรงนี้นะคะก็คือแมว นี่คือกรงช้างแต่ว่าช้างไปไหน มาแล้ว ว้าว เรามาดูแมวกันดีกว่า ว้าว มีช้าง4 ตัวกับอะไรไม่รู้2 ตัว เห็นได้ว่าช้างไปอยู่ตรงนู้น และบอกเลยถ้าเป็นสัตว์คนละโซนจะอยู่ไกลกันมากเดินแบบเดินข้ามป่าข้ามเขา นะคะเราขึ้นมาบนนี้เพื่อที่จะดูยีราฟนะคะ แต่อย่างที่บอกว่าเราอยู่ไกลสัตว์แต่ทุกคนเห็นไหมว่าเราไม่เห็นยีราฟ ยีราฟอยู่ตรงนู้นเห็นไหม
เห็นนะนี่เห็นอะไรเหลืองๆตรงนั้นไหมนั่นคือยีราฟคือที่นี่นะคะเขาจะไม่ให้คนให้อาหารสัตว์อะไรเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนี่แหละสัตว์มันก็เลยไม่สนใจเรา กว่าจะมาหาจุดที่ใกล้ยีราฟและยืนรอจนกว่ายีราฟจะมาเนี่ยก็ได้ดูยีราฟสักที เรายังคงอยู่ไกลนะคะ แต่ว่า ตรงนี้ก็ใกล้นิดนึง แกเห็นฉันในสายตาด้วยเหรอ แกเห็นฉันในสายตาหรือเปล่า ไม่ใช่ มันไม่ได้สนใจเรา ก็อย่าหลงดีใจไป เจ้าตัวนี้ก็หันหลังให้เฉยแล้วก็หนีไปเลย ตรงโซนนี้ก็จะเป็นพวกนกอินทรีนะคะ อันนี้ก็จะได้อยู่ใกล้กรงหน่อย ก็จะสามารถดูได้อย่างนี้ ใช่ มันไกลมาก เราก็เห็นไม่ชัดเหมือนกัน ไม่ใช่แค่ถ่ายไม่ชัด แต่เราก็เห็นไม่ชัดเหมือนกัน ก็ใกล้กรงอะแต่ก็ไกลอยู่ดี นี่นะคะมีนกเหล่านี้นะคะ แต่ว่ามันเข้าไปดูใกล้ๆไม่ได้นะคะ เพราะมันเป็นกรงใหญ่ แล้วมันก็มีกระจกปิดแบบนี้ อันนี้ก็มีนกเหมือนกันตรงนั้น แต่เข้าไปไม่ได้ ดูได้แค่นี้แหละ การที่มันไม่มีใครเลยแล้วมันมีเราอยู่ในป่าคนเดียวแบบนี้นะคะ มันค่อนข้างจะสุดยอด จริงๆมันแปลว่าหมายความว่าขนลุก เงียบมากทุกคนเฮ้ยเซอร์ไพรส์เสือดูได้ใกล้มาก ตื่นเต้นนะเราได้อยู่ใกล้เสือชีต้ามาก แต่ก็เหมือนเดิมน้องไม่สนใจเราเหมือนเดิม นี่นะคะทุกคนเราจะได้มาเจอกับไฮยีน่านะคะอุ้ย2 ตัวใหญ่น่ากลัวเราไม่เคยเห็นของจริงนะคะ เราไม่รู้ว่ามันไซส์นี้อุ้ยกลัวหน้าตาน่ากลัว ตามหาสิงโตกันดีกว่าดูซิว่าจะเจอไหมไม่เห็นมีเลย และเราก็ได้ทำการมองหาสิงโตในทุกซอกทุกมุมแต่หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ และก็หันไปเจอป้ายบอกว่ากำลังก่อสร้างปรับปรุงกรงใหม่ก็เลยไม่มีสิงโต เฮ้ยคือมันมีคาเฟ่ด้วยอ่ะขอเข้าไปในคาเฟ่ก่อนนะคะเพราะว่าจะเป็นลมแล้ว คือมันทั้งเหนื่อยทั้งไกลทั้งร้อนทั้งมองไม่เห็นอยากกลับบ้านสุดๆแหมคาเฟ่วิวดีติดกรงสิงโตด้านไม่มีสิงโตวันนี้ เข้าสู่สภาพบรรยากาศเดิมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเดินหาสัตว์กันต่อนะคะ เย่พอดีว่าเรามาช่วงที่เขากำลังก่อสร้างนะคะ ก็เลยมีบางจุดที่เข้าไม่ได้ เหนื่อยมากเดินไปแล้วเขาบอกว่าเข้าไม่ได้ แล้วก็ถามเขาว่ากอริลลาอยู่ไหนเขาก็บอกว่าไม่รู้เหมือนกันหรือว่าอยู่ในนั้นไม่รู้แต่ว่ามันเข้าไม่ได้เราเดินมาเสียเที่ยวเราต้องเดินกลับไปอีกไกลมากอ้าวเราโดนหลอกให้เดินมาไกลแล้วประตูมันปิด แล้วคนตรงนั้นเขาอยู่ในนั้นได้ยังไงอะก็คือจะมีกวางหลายชนิดที่ถูกล้อมอยู่ในวงกลมนี้นะคะ แต่ละกรงก็จะเป็นคนละชนิดกันทีนี้กรงเนี้ยแหละมันต้องเห็นเราในสายตาบ้างมันใกล้ขนาดนี้ละคือถ้าเข้าใกล้ขนาดนี้เรายังมองหน้ากันไม่ได้เรายอมแพ้ก็ได้มันเมินเรามากเฮ้ยอันนี้เป็นตัวแรกที่มันสนใจเราแต่สนใจอยู่ได้แบบ2 วิเลิกคือเรื่องมีอยู่ว่าเมื่อกี้เราเดินไปหาแพนด้าแดงนะคะแล้วมันก็ไม่มีมันไม่หาไม่เจอมีแต่กรงเปล่าเราไม่ไหวแล้วเราอยากกลับบ้านแต่เราเปิดวอล์กมาแล้วเราจะถ่ายเพื่อทุกคนเองเดี๋ยวเราเดินไปหาแบบปลาโลมาอะไรดีกว่าเผื่อจะรู้สึกดีขึ้น เดินมาเจอกับป้ายที่บอกว่าที่นี่ไม่มีโลมาเพราะว่าปล่อยโลมากลับทะเลไปหมดแล้วเอามาดูแมวน้ำกันดีกว่านี่แมวน้ำ อย่างน้อยก็ยังมีแมวน้ำกลางแจ้งให้หิวใจ สิงโตทะเลไม่ขึ้นมาจากน้ำเลยเราเดาว่ามันร้อนเพราะตอนนี้มันร้อนมากจริงแดดร้อนแล้วก็ผ่านมาชั่วโมงนึงแล้วยังดูไปได้ไม่กี่อันเองนะคะเหนื่อยกับการที่หาว่ามันอยู่ที่ไหนแล้วก็ด้วยความที่สัตว์มันอยู่ไกลใช่ปะตัวเล็กๆทำให้เราแบบว่าหมดแรงในการเดินต่อแล้วเรามาดูกันนะคะว่าหมีมีอยู่จริงหรือไม่หมีมีจริงๆนี่หมีซูม 2.5 เห็นหรือยังซูม 1.7 เห็นหรือยังอันนั้นตัวอะไรไม่รู้ไกลมากมาถึงกรงฮิปโปแล้วนะคะหลับและนี่คือฮิปโปที่เจ้าไฟฟันถึงเจ้าคิดหรอว่าเจ้าจะได้ดูเจ้าจะได้เห็นแค่จมูกแล้วก็หลังของมันเท่านั้นแหละบอกเลยว่าไม่เคยไปสวนสัตว์ไหนแล้วน้อยขนาดนี้มาก่อนไม่เคยไปสวนสัตว์ไหนแล้วไม่เห็นฮิปโปเหนื่อยมากร้อนอยากกลับไปนอนแล้วตอนนี้มีอะไรก็ดูไปดูให้มันจบไปก็จริงๆพิมอยากจะกลับมากๆแล้วนะคะแต่ก็ยังพยายามฝืนเดินต่ออยู่เผื่อว่าจะเจออะไรอีกอย่างนี้แต่ว่ามันไม่มีคนเลยอ่ะมันมาเดินป่าคนเดียวเลยอ่ะแล้วข้างทางก็เป็นป่าแบบป่าจริงๆทุกคนนึกว่ามาไฮกิ้งไม่ได้เตรียมใจจะมาขึ้นเขาเดินป่าคนเดียวไกลขนาดนี้เขาบอกว่าจะมีสัตว์พวกนี้อยู่ในนี้จริงหรือเปล่าเข้ามาคนเดียวก็ค่อนข้างขนลุกนิดหน่อยมันเงียบอ่ะทุกคน
อ๋อ นั่นง่ายสัตว์โอเค อ๋อ มันมีชั้น2ด้วยนะคะ ก็คือเหมือนว่าขึ้นไปเราก็จะได้ดูไอตัวสัตว์ที่มันอยู่ชั้น2แล้วตรงนั้นก็จะมีคอโคไดบนชั้น2เป็นแบบนี้ อันนี้ก็คือมีจระเข้เนี่ย เห็นไหมจระเข้แล้วก็ สล็อตอยู่อย่างนี้เลย แต่สิ่งพิเศษของที่นี่ก็คือสล็อตเดินไวมากอย่างมหัศจรรย์ แล้วก็จะมีนกอันนี้นะคะ แต่ว่าเราจะรีบไปก่อนเพราะคนไปแล้วเรากลัวเราเห็นคนเดินเข้าไปตรงนี้นะคะ เดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าเขาให้ดูอะไรได้มากแค่ไหน ตรงนี้จะดูได้แบบไม่มีตาข่ายกั้นเลยนะคะ มีแค่รั้วอย่างเดียว นี่ข้างบนก็มี แล้วทุกคนคิดยังไงกับสวนสัตว์นี้สำหรับเราเนี่ยเราคิดว่ามันอาจจะดีกับสัตว์ก็ได้นะที่ได้อยู่ในพื้นที่ที่กว้างแล้วก็ไม่มีใครมารบกวนแต่สำหรับมุมมองของนักท่องเที่ยวเนี่ยคือมันน่าจะมีการทำอะไรสักอย่างให้มันบาลานซ์ตรงกลางได้มากกว่านี้ก็เลยเป็นวันเที่ยวสวนสัตว์ที่ไม่สนุกเลยแล้วก็มี trust issue ที่จะต้องเช็คดีๆก่อนทุกครั้งก่อนจะไปสวนสัตว์ไหนๆว่ามันจะโอเคจริงไหม ทุกคนถ้าดูจากแผนที่สัตว์แล้วเนี่ยพิมพ์ยังเก็บสัตว์ไม่ครบเลยนะคะ อาจจะมีพวกเสือพวกตัวนาคอะไรเงี้ยที่ยังไม่ได้ดูแต่ว่า ไม่ไหวแล้วอยากกลับบ้านเดี๋ยวพิมจะตรงไปที่สถานีรถไฟที่ทางออกเลยนะคะถ้าเกิดว่าสัตว์ตัวไหนที่ยังไม่ได้ดูแล้วแบบบังเอิญเดินเจอก็ถือว่าเจอแต่ถ้าอะไรลอยข้างหลังอะใบไม้แต่ถ้าไม่เจอก็ไม่เจอนะคะเพราะว่าถ้าเดินไปหาเนี่ยอาจจะต้องแบบเดินวกไปวนมาขึ้นเขาลงเขาคือเราเดินแล้วก็หลงวนๆอยู่ที่เดิมนะคะแต่ตอนนี้คือมันไม่มีใครเลยเหมือนเราเดินป่าอยู่คนเดียวมาสักพักหนึ่งแล้วแถมเรายังไม่ได้กินอะไรเลยตั้งแต่เช้าด้วยใช่เรากินช็อกโกแลตไปแท่งนึงแล้วก็กินน้ำหวานไปแก้วนึงเมื่อกี้ก็คือหิวมากเดี๋ยวเป็นลมเดี๋ยวไปก่อนเดี๋ยวเป็นลมโอเคแถมเราเดินเจอแรดระหว่างทางขากลับทุกคนเห็นคำว่าทางออกไหมโอ้ยดีใจมากโอ้ตายแล้วลืมว่าต้องเดินไปไกลอีกประมาณ20นาทีกว่าจะถึงสถานีรถไฟวาร์ปกลับเข้ามาสู่ในเมืองอีกครั้งตอนนี้เราก็มาหาข้าวกินและร้านก็อยู่ในตึกที่แบบว่าไม่รู้เข้าไปได้ไหมเนี่ยนี่อุ้ยเกือบตกบันไดนี่นะคะทางขึ้นนะคะน่ากลัวไหมเนี่ยไม่หรอกเนาะจุดเด่นของร้านนี้เนี่ยก็คือการที่ให้ทุกคนวาดรูปเขียนอะไรก็ได้แล้วก็แปะเต็มตามผนังเพดานเต็มไปหมดเน้นรกเอาไว้ก่อนตัวร้านก็จะจัดแบบเรียบง่ายมีแค่โต๊ะยาวๆเคาน์เตอร์แล้วก็ห้องครัวส่วนเมนูเนี่ยก็เป็นเมนูง่ายๆนั่นก็คือรามยอนนั่นเองอันนี้เป็นรามยอนไส้อะไรไม่รู้ทุกคนเพราะว่าเราก็จำไม่ได้เหมือนกันมันนานเกินได้เวลาทำการดูดเส้นอันนี้ก็วาดรูปเขียนแปะสักหน่อยอยากจะมีส่วนร่วมกับเขาด้วยโอเคไม่เป็นลมแล้วภารกิจต่อไปก็คือจะเดินไปโบสถ์นะคะมาถึงแล้วนะคะดีใจมากเลยคือพิมเคยผ่านมาที่นี่ประมาณตั้งแต่ปี 2017 แล้วอะแต่ว่าวันนั้นมันปิดแล้วก็ไม่ได้เข้าแล้วก็เฝ้ารออยากจะเข้ามาตลอดจนถึงวันนี้ปี 2023หอบเพราะว่าวิ่งมาเพราะว่าเห็นประตูมันเปิดก็เลยตื่นเต้นมากก็เลยวิ่งมาสรุปว่าเขาทำมิสไซล์อยู่เข้าไม่ได้เหมือนเดิมแต่ว่าวันนั้นไม่เห็นข้างในเลยนะอันนี้เป็นครั้งแรกที่เห็นปรากฏว่าได้เข้าไปข้างในโบสถ์เฉยเลยเพราะว่าเห็นมีคนเดินเข้าก็เลยเนียนๆเดินตามแล้วก็เข้าไปนั่งทำมิสซากับเขาซึ่งตื่นเต้นมากเพราะว่ามันเป็นมิสซาภาษาเกาหลีทั้งเพลงแล้วก็คำพูดเป็นภาษาเกาหลีหมดก็คือติดอยู่ในนั้นไม่กล้าลุกออกมากลางคัดเลยเขายืนก็ยืนเขาทำท่าอะไรก็ทำตามหมดเนียนไปกับฝูงชนอันนี้คือเสียงเพลงจริงไม่ได้ใส่เพลงโชคดีมากที่เข้าไปตอนใกล้จบพอดีแล้วก็โชคดีที่ได้ร่วมพิธีด้วยเพราะว่าหลังพิธีเนี่ยเขาก็ปิดไฟโบสถ์หมดเลยเกือบมาไม่ทันแล้วไหมล่ะและกันศาสตร์แดงๆตรงนู้นก็คือคาเฟ่ถ้าเกิดว่าใครอยากนั่งกินกาแฟแล้วก็ชมวิวโบสถ์นะคะก็สามารถไปที่คาเฟ่นี้ได้ก็จะเป็นวิวแบบนี้ส่วนวันนี้เราจะพาทุกคนไปกินชาเขียวถึงแล้วค่ะร้านนี้คือเพิ่งหามาเมื่อกี้นะ
านนี้ก็ถ่ายบรรยากาศในร้านมาฝากเฉยๆว่าจะเป็นประมาณนี้ร้านนี้ก็จะมี4ชั้นแต่เราเนี่ยขึ้นมานั่งที่ชั้น2เราสั่งเป็นมัทฉะเชคนะคะแล้วก็นี่เป็นสตรอเบอรี่ทีรามิสุ แกะปุ๊บทำหลอดแตกเลย ที่พิมพ์เลือกร้านนี้นะคะเพราะว่ามันปิด4 ทุ่มทุกคนแล้วมันก็มีชั้น2 3 4ให้นั่งด้วยแล้วก็พิมพ์ก็จะมาทำแผนเที่ยวนะคะของวันต่อๆไปเพราะว่าที่ผ่านมาไม่มีแผนเลย คือตอนเช้าคิดว่าจะไปไหนดี แล้วก็ลิหาที่แล้วก็ออกไปเลยแล้วคือแบบมันสายมันแบบมันพังมันทุเรศมากที่ผ่านมาเธอคิดหรอว่าวางแผนแล้วอะไรมันจะดีขึ้น พรุ่งนี้เธอก็จะเจอแจ็คพอตเหมือนเดิมนั่นแหละฟ้าฝนไม่เป็นใจอีกเช่นเคยวันนี้แพลนของเราคือการไปร้านของจิ๋วแล้วก็ไปดูนิทรรศการแสงสีปีเตอร์แพนตกหนักมากแบบมากจริงๆเราไม่สามารถถ่ายต่อไปได้แล้วเราโดน GPS บอกว่าให้เดินมาทางนี้แต่ว่ามันผ่านไม่ได้เพราะมันเป็นเกาะสร้างเราดูระยะทางมามันประมาณเกือบ2 กิโลแต่เราไม่รู้เลยว่ามันจะไกลยากลำบากขนาดนี้ตอนนี้กระโปรงเราคือข้างหลังเปียกหมดแล้วเอางี้คือเราโทรมาที่ร้าน2 รอบด้วยแล้วนะแล้วคือมันไม่ติดคือเราสงสัยมากว่าร้านมันมีอยู่จริงๆใช่ไหมแต่เราก็เสี่ยงเดินมาแล้วมันไกลมากตอนนี้จะถึงแล้วนะคะเฮ้ยมันมีจริงๆทุกคนนี่มันอยู่นี่ด้านในร้านเนี่ยมีของจิ๋วเยอะมากมีของจิ๋วเต็มไปหมดเลยทั้งตามโต๊ะตามกำแพงแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยร้านเนี่ยเขาไม่ได้เปิดเป็นร้านให้เข้ามาชมนะเขาเหมือนแบบว่าขายของจิ๋วออนไลน์เฉยๆนี่แหละแล้วก็นี่เป็นสตูดิโอของเขาแต่ว่าเราเข้าใจผิดนึกว่าเขาเปิดให้ชมก็เลยเข้ามาแล้วเจ้าของก็น่ารักมากดูเขินๆที่เราเข้ามาดูเรานี่เข้ามาแบบตัวเปียกไปหมดเลยระหว่างเราเดินดูรอบๆเขาก็นั่งทำงานไปด้วยโอ้โหนี่มันชีวิตในฝันจริงๆอันนี้เราขอถ่ายเขาก็เลยทำให้เราดูด้วยก็ถือว่าเป็นมุมเล็กๆมุมนึงที่หลงเข้ามาแล้วก็น่ารักดีหลังจากนั้นก็กลับสู่โลกความเป็นจริงก็คือเราเสร็จแล้วเราออกมาจากร้านแล้วเข้ามาหลบฝนที่นี่แล้วเขาก็ให้เบอร์ครูสอนทำของจิ๋วเรามาเขาบอกว่ามาจากออสเตรเลียหรืออะไรสักอย่างนี่แหละแต่ว่าเราทำเปียกไปหมดแต่เราก็ไม่ได้ไปเรียนอยู่แล้วแหละเพราะว่าใกล้จะกลับไทยแล้วมารีวิวร้านนี้กันดีกว่าร้านนี้ก็ตกแต่งแปลกๆมีเครื่องมือช่างเป็นของตกแต่งเต็มไปหมดเอ๊ะยังไงก็แชร์ให้ดูเป็นบรรยากาศแห่งการหลบฝนในวันนี้ตรงนั้นก็จะมีที่ระบายสีส่วนเราเนี่ยก็หาแผนที่ดูวิธีการไปดูนิทรรศการไฟซึ่งแบบมันไปยังไงเนี่ยสุดท้ายก็วิ่งมาถูกบอกเลยว่าต้องวิ่งเพราะว่าเกือบจะหมดเวลาเข้าชมรอบสุดท้ายแล้วพิมพ์มาทันพอดีเลยนะคะมาทันก่อนที่เขาจะเลิกขายตั๋วประมาณ10 นาทีสุดท้ายอ่ะคือเขาจะขายตั๋วถึงแค่6 โมงแล้วให้ดูถึงแค่1 ทุ่มนี่เสียค่าตั๋วไป 22,000 วอนนะคะก็ต้องฝากกระเป๋าด้วยก็เลยต้องถือของทุกอย่างไว้แบบนี้นะคะเหนื่อยมากอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของปีเตอร์แพนเป็นเรื่องเกี่ยวกับความรักที่ปีเตอร์แพนมีให้เวนดี้จริงๆมันเป็นสีม่วงอ่ะแล้วก็มีแสงอ่อนๆแบบน่ารักแต่ว่ากล้องมันจับได้แค่สีฟ้าส่วนตัวเราก็ไม่เคยดูปีเตอร์แพนหรอกก็เลยไม่ค่อยรู้เนื้อเรื่องเท่าไหร่เดินหาทางไม่เจอเปิดเข้ามาห้องเก็บของเขาเฉยไม่ใช่นี่ห้องเก็บของมาผิดทางก็จะมีบทความรักโรแมนติกตามผนังเป็นบทความที่ปีเตอร์แพนพูดถึงเวนดี้ไปดูแสงไฟข้างในกันตรงนี้เขาก็จะทำเป็นเหมือนปุยเมฆพอเดินเข้าไปแล้วจะเจออะไรเจอเตียงนอนนั่นเองโอ้โหในที่สุดก็เจอแล้วที่นอนของเราไปเรานอนกันตรงนี้เลยแล้วประโยคนี้มันซึ้งกัดกินใจเราเหลือเกินปีเตอร์แพนบอกเวนดี้ว่าถ้าเกิดวันไหนเธอเห็นว่าฉันลืมเธอก็แค่พูดออกมาว่าเธอคือเวนดี้แล้วฉันจะจำเธอได้ทันทีเธอมีความหมายกับฉันมากกว่าสิ่งใดๆบนโลกใบนี้
เป็นเมอร์เมด มึนหัวเฮ้ยตอนนี้รู้สึกว่าเดินเหนื่อยมากเหนื่อยแบบตายได้เลยอ่ะคือทางก็เป็นน้ำเป็นแอ่งเป็นบันไดเป็นอะไรแล้วคือรถมันก็เยอะมากเหนื่อยแบบขาจะหลุดออกมาทำไมทุกที่ที่อยากไปมันไกลมากขนาดนี้ นี่คือร้านที่เราจะมาตอนแรกนะคะน่ารักมากแต่ว่าไม่ตอนนี้เรามีเป้าหมายอื่น อุ้ยร้านสวยมากอะแต่ไม่ใช่อันนี้นี่นะคะนี่คือที่เราจะมากิน ร้านนี้ก็คือมาเพราะเป็นสีชมพูด้านนอกก็จะมีดอกไม้เต็มไปหมดแล้วก็ด้านในเนี่ยก็จะมีขนมน่ากินมากๆส่วนเค้กในตู้ยิ่งน่ากินเข้าไปอีกผลไม้แบบจุกๆเป็นแนวแบบธรรมชาติรักสุขภาพนิดนึงมีกรีกโยเกิร์ตด้วยแล้วตัวร้านเนี่ยก็จะตกแต่งเป็นสไตล์วินเทจที่สั่งมาก็จะเป็นกาแฟกับเชอร์รี่ทาร์ตแล้วดูเชอร์รี่ดิให้แบบเม็ดใหญ่มากแล้วก็ให้เยอะมากๆบอกเลยว่าฟินกับเชอร์รี่สุดๆแล้วมันยังไงมันอยากจะมีอารมณ์ศิลปินขึ้นมาใครจะรู้ว่าผู้หญิงคนนี้พกสีน้ำมาด้วยก็เลยทำการนั่งวาดรูปโคมไฟและพนักงานก็เข้ามาบอกว่าขอโทษนะคะเราจะปิดร้านแล้วก็เลยต้องเอามาระบายสีถอดที่ห้องก็ระบายไม่ค่อยจะเป็นหรอกนะก็ทำไปมั่วๆอย่างนั้นแหละแต่ที่น่าขัดใจก็คือเบื่อมากทุกคนคือเราออกไปทั้งวันกลับมาห้องน้ำยังไม่แห้งอ่ะเพราะว่ามันเป็นน้ำในเพดานที่มันหยดลงมาแล้วคือมันเหม็นอับเนี่ยมันเป็นน้ำแบบกลิ่นอับๆอ่ะกลิ่นเหม็นอับเนี่ยมันออกมาทุกวันเลยอ่ะโอ้ยเบื่อ Airbnb ที่นี่สุดๆความสุขครึ่งหนึ่งหายไปก็เพราะว่านอนที่นี่เลยวันที่ 6ชีวิตก็เกือบจะดีอยู่แล้วแต่มันก็ยังไม่ดีเพราะไอ Airbnb นี้แหละแล้วเราก็ได้ทำการเอาขวดอันนี้มาลองน้ำจากเพดานนะคะคือไม่กี่ชั่วโมงมันเต็มเร็วมากแล้วน้ำมันเหม็นเนี่ยมันจะกระจายแบบว่าไปทั่วเลยอะแต่ว่ายังไงเราก็เจอร้านหมาล่าทางใกล้ๆโรงแรมคือฟินมากวัตถุดิบที่ให้เลือกมีของที่ชอบกินครบพอดีเลยน้ำซุปก็ไม่เค็มเกินไปด้วยนะแต่ว่าเป็นแบบลิ้นชาคือเนี่ยชอบลิ้นชาพอดีแล้วก็ได้คุยกับเจ้าของด้วยเจ้าของเป็นคนจีนอันนี้คือรอบแรกแต่ว่าวันหลังเดินกลับมากินอีกหลายรอบจนเขาจำได้วันนี้ก็จำไม่ได้เหมือนกันว่าไปทำอะไรมาแต่ว่าไม่ได้ถ่ายอะไรไว้ก็อาจจะแบบว่าไปเดินเที่ยวเล่นแถวๆโรงแรมแล้วก็ซื้อของดูหมาล่าทางคือฟินมากกลับไทยมาไม่ค่อยจะได้กินอะไรแบบนี้เพราะว่ามันหาร้านที่มันแบบถูกใจไม่ค่อยได้คือที่เกาหลีกินแต่หม่าล่าทังกินจนคุ้มอ่ะฝนยังคงตกตลอดเวลาและหลังจากนั้นเราก็แวะไปนั่งชิลที่คาเฟ่นั่นก็คือคาเฟ่ปลาทองอีกแล้วชอบมากกลับมาไม่หยุดและชีวิตเกือบจะดีแต่มันก็ไม่ดีเพราะตอนนี้เราก็เจอแมงมุมตัวที่2ในห้องแล้วนะคะคือเราอยู่ไม่ได้แล้วจริงๆนี่คือสถานการณ์ปัจจุบันนะคะคือพิมกลัวแมงมุมมากนะคะแล้วพิมก็เพิ่งกลับมาถึงห้องพิมได้ทำการทักไปบอกเจ้าของห้องว่ามีแมงมุมเจ้าของห้องตอบว่าตอนนี้รู้สึกไม่ค่อยสบายคงจะไปช่วยจับให้ไม่ได้ขอโทษด้วยแล้วคือพิมต้องทำยังไงอะคือพิมต้องไปเคาะคนข้างห้องให้มาจับแมงมุมให้เราหรอค่ะสรุปว่าตอนนี้นะคะคนข้างห้องก็ได้มาจับแมงมุมให้เราแล้วระหว่างที่เราออกไปยืนหน้าห้องอะตอนที่เราคิดว่าเราจะเรียกคนข้างห้องดีไหมอะสิ่งที่เรารู้สึกแย่ก็คือเราเห็นผู้หญิงคนหนึ่งนะคะมาเปิดตู้เก็บของห้องที่เป็นห้องเก็บของของที่พักอะที่มันจะมีพวกผ้าปูที่นอนหมอนแล้วก็ข้าวของอะไรคือเราอะจำหน้าของเจ้าของจริงๆอะไม่ได้หรอกแต่เราเห็นผู้หญิงคนนี้เข้ามาเก็บนู่นนี่อะไรเงี้ยคล่องมากเสร็จแล้วก็ออกไปเลยไม่ได้สนใจอะไรเราเลยแล้วเรารู้สึกแย่มากว่ามันใช่เรื่องไหมเราทำไมถึงโดนรอยแผลแบบนี้โอ้ยฉันโกรธแค้นในที่พักนี่ทุกวันภารกิจต่อมาในวันที่ 7เรากลับมาที่อินซาดงอีกครั้งเพื่อมาที่ซัมจีกินและเราจะตามหาคาเฟ่มาเกาหลีรอบแรกไม่ได้เข้านะคะรอบนี้กลับมาตามหาให้สะใจเข้ามาเนี่ยคุณก็จะเจอกับโถส้วมแล้วก็คีคุณจะสามารถลองนั่งได้แต่ว่าอย่าให้ออกมาจริงก็พอวันนี้เรามาหาอุนจิกินสักหน่อยจริงๆในเมนูขนมเนี่ยก็จะมีก้อนอุนจิเน้นๆตั้งอยู่ด้วยนะแต่ว่าวันนั้นจำไม่ได้ว่ามันหมดหรือยังไงเนี่ยแหละเราก็เลยสั่งไม่ได้นี่แล้วก็พิมพ์ได้ย้อมผมใหม่มานะคะทำกัดสีมาเมื่อคืนอันนี้ก็คือคาเฟ่นะคะนี่ขนาดเบาะยังเป็นอุนจิเลยมาแล้วนะคะตอนนี้สิ่งที่พิมพ์สั่งมาก็จะเป็นกาแฟนะคะมันเขียนว่ากาแฟกุหลาบอะ
แล้วก็มีวาฟเฟิลกับไอติมตอนนี้มันล้นมากนะคะมันอาจจะหกออกมาได้นะคะก็เป็นกาแฟนะคะอร่อยเพราะว่ามันมีกลิ่นกุหลาบด้วยมันหอมทุกคนว้ายเจอเส้นผมมากตอนกินใกล้หมดสภาพก็คือเริ่มจะเหมือนขึ้นทุกทีและตอนนี้เราอยู่ที่เรือนจำจอแดมุนเป็นเรือนจำที่คนญี่ปุ่นเข้ามาสร้างในสมัยอาณานิคมเพื่อกักขังและทรมานคนเกาหลีที่รักชาติและต่อต้านญี่ปุ่นตอนนี้พิมก็กำลังอยู่ในเรือนจำโบราณนะคะมีธงเกาหลีอันใหญ่มากเท่มากแล้วข้างเกาหลีแล้วก็เราซื้อตั๋วเข้ามาในนี้ 3,000 วอนนะคะก็คือที่นี่เป็นเรือนจำโบราณนะคะใช้ขังคนตอนที่มีสงครามที่ญี่ปุ่นมายึดเกาหลีแล้วใครที่แบบจงรักภักดีต่อชาติเขาก็จับมาขังที่นี่นะคะเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในพิพิธภัณฑ์นะคะด้านในก็จะมีเรื่องราวประวัติต่างๆข้าวของเครื่องใช้ในสมัยโบราณที่นี่แล้วก็เครื่องทรมานนักโทษต่างๆเราเดินมาเจอแผนผังของเรือนจำทั้งหมดซึ่งดูแล้วขนลุกน่าหดหู่มากๆและยิ่งน่ากลัวในเวลาที่พิพิธภัณฑ์เงียบและเราต้องมาเดินคนเดียวแบบนี้คือช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนที่อากาศแย่สุดๆไปไหนก็เลยจะไม่ค่อยมีคนไปไหนก็เดินคนเดียวตลอดทุกคนคะเอาอีกแล้วนะคะคือเราอยู่คนเดียวเหมือนเราอยู่คนเดียวในนี้อีกแล้วเราเริ่มกลัวเขาใกล้จะปิด อีกไม่ถึงชั่วโมงเขาจะปิดเราเริ่มกลัวละอันนี้ก็จะมีห้องด้วยห้องอะไรเป็นห้องแบบว่ามืดๆแล้วก็มีบันไดอันนี้ฉายไฟนะคะช่องนั้นมันขึ้นไปได้ไหมคะแล้วก็มีเชือกตรงนั้นด้วยน่ากลัวไปดีกว่าแล้วก็ได้มารู้ที่หลังว่ามันคือแบบจำลองขนาดจริงของห้องรับส่งศพคนตายก็เหมือนว่าผู้หญิงคนนี้จะเป็นแบบหนึ่งในแกนนำหลักๆที่แบบมีชื่อเสียงมากในห้องนี้ก็จะมีหน้าคนเต็มไปหมดเลยนะคะทุกคนถ้าพิมพ์เข้าใจไม่ผิดเนี่ยก็คือเป็นหน้าของนักโทษที่โดนจับมาแต่ละคนในคุกนี้มีชั้นใต้ดินด้วยในชั้นใต้ดินก็จะเป็นห้องแบบคุกนะคะแล้วก็จะมีจำลองแบบว่าหุ่นคนทำนู่นทำนี่อันนี้มีคนโดนห้อยหัวอยู่ซึ่งทำไมเรามาที่แบบนี้คนเดียวอีกแล้วทำไมก็จะเป็นการจำลองห้องขังนักโทษแล้วก็วิธีการทรมานต่างๆรวมถึงเครื่องมือการทรมานด้วยเสร็จแล้วก็มีใครไม่รู้ทุกคนเดินมาคุยกับเราแล้วเขาก็พยายามอธิบายให้เราฟังใหญ่เลยทั้งๆที่เขาพูดภาษาอะไรไม่รู้มันไม่ใช่ภาษาเกาหลีด้วยซ้ำเขาเป็นใครมาจากไหนไม่รู้แล้วเขาก็คุยไม่หยุดเมื่อกี้จากที่กลัวความเงียบคือกลายเป็นกลัวเขาแทนก็เลยต้องรีบๆเดินให้มันจบก็ตอนนี้ได้ออกมาสู่ภายนอกอีกครั้งหนึ่งแล้วมีเพลงด้วยน่ากลัวบรรยากาศได้มากจริงๆออกมายืนดูตึกด้านนอกเนี่ยก็ดูโบราณสวยคลาสสิกไปอีกแบบนะถ้าไม่ติดว่ามันเป็นที่ที่ต้องมีคนทุกข์ทรมานขนาดนั้นมาก่อนจริงๆมันจะมีที่ให้ชมมากกว่านี้นะคะแล้วก็รายละเอียดเยอะมากๆเลยแต่ว่าตอนเราไปเราก็งงๆโกงๆเห็นบางจุดเขาก็ปิดประตูก็เลยไม่ได้เข้าไปส่วนตรงนี้จะเป็นที่ออกกำลังกายของนักโทษก็จะมีผู้คุมมายืนคุมแล้วก็ให้ทุกคนเข้าไปออกกำลังกายแต่ละล็อกของตัวเองอีก17 นาทีเขาจะปิดนะคะเรารีบด่วนนะคะซึ่งที่เดินอยู่ตรงนี้ตอนนั้นไม่รู้เลยว่าเนี่ยคืออาคารประหารชีวิตของนักโทษของจริงเห็นคนอื่นบอกว่าเข้าไปได้นะคะแต่ว่าตอนเราไปเขาไม่ให้เข้าอีกแล้วอดดูเรานี่เจอแจ็คพอตตลอดไม่ปิดก็ก่อสร้างตรงนี้ก็เข้าไม่ได้เช่นกันเขาบอกว่าเป็นอาคารที่ไว้กักขังแยกผู้ป่วยโรคเรื้อนตอนนี้มีประกาศนะคะว่าอีก10 นาทีจะปิดประตูนะคะคือต้องรีบออกนะคะออกมาแล้วได้ยินมาว่าร้านนี้มีราเมงแปลกๆเป็นราเมงใส่ไอติมแน่นอนของแปลกๆแบบนี้จะพลาดไปไม่ได้ต้องลองซะหน่อยมาแล้วนะคะที่สั่งมาก็มียาคูมาให้แล้วก็เป็นมักกะโรนีตรงนี้ก็จะเป็นไอติมเย่มาดูว่าเครื่องปรุงมีอะไรบ้างนะคะก็จะมีอะไรเอ่ย อะไรเอ่ยภาษาไทยคืออะไร
พิมพ์ได้ทำการสั่งสิ่งนี้มาด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการเขาเขียนว่าเป็นไฮบอลใครไม่รู้บ้างว่าไฮบอลคือค็อกเทลเราไม่รู้เราเห็นนะอุ้ยน้ำอะไรอะมีผลไม้เราสั่งเลยแล้วมันคือค็อกเทลโอ้ my god ไม่ดีแล้วทุกคนรสชาติมันเป็นแบบว่าเหมือนสไปซ์แล้วก็ขมๆซึ่งเป็นคนไม่กินน้ำอัดลมโคกสไปซ์แบบซีกินไม่ได้เลยกินหมดแล้วนะคะสรุปว่าส่วนตัวไม่ชอบนะคะรู้สึกว่าเอียนแล้วก็อันนี้ เหลือเต็มเลยกินไม่ไหวแล้วไม่ชอบแล้วก็ในร้านนะมีแมงหวี่มากมายกินไปก็แบบว่าตบตีต่อสู้กับแมงหวี่นะมีซากแมงหวี่อยู่ที่โต๊ะด้วยเนี่ยเราถามพนักงานว่ามีห้องน้ำไหมพนักงานบอกว่าในนี้ทุกคนต้องเดินอ้อมไปคือไม่เข้าก็ได้อั้นฉี่ก็ได้ หลังจากนั้นวันที่ 8 เราก็ใช้เวลาไปกับเพื่อนเกาหลีคนหนึ่งซึ่งก็พาเพื่อนไปกินหม่าล่าทางอีกแล้วก็ไปคาเฟ่จากนั้นเราก็บอกเพื่อนว่าอยากไปเที่ยวโรงพยาบาลเพื่อนก็พาเขาไปเที่ยวในโรงพยาบาลหลังจากนั้นเราก็แวะไปที่อุนฮยอนกุงเป็นพระราชวังเล็กๆไปต่อกันที่ชางกยองกุงเพราะเคยมาแล้วเขายังสร้างไม่เสร็จก็เลยกลับมาใหม่จากนั้นเราก็ไปกินข้าวเย็นและเพื่อนก็พาเดินขึ้นเนินขึ้นเขาไปดูจุดชมวิวขึ้นเหนื่อยมากเหนื่อยเหมือนจะตายได้เลยแบบโอ้มาทำไมเนี่ยคือตอนนั้นทั้งจุกทั้งปวดท้องก็ต้องทนอ่ะก็ถือว่ามาเที่ยวและคืนนั้นเราก็ได้ทำการไปซื้อเค้กเพื่อมาให้คนข้างห้องที่มาจับแมงมุมให้เราก็เลยได้เพื่อนใหม่ไปเที่ยวด้วยกันก็ไปกินอาหารเกาหลีแล้วก็ไปคาเฟ่หมาน้องหมาน่ารักใจดีมากๆแต่เราใช้เวลาไปเกือบหมดชั่วโมงในการกลัวหมาทุกวันนี้ก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่นะคะ The Guy Next Door และรูปคู่ที่ถ่ายออกมาด้วยกันคือเราหน้าตาน่าเกลียดจากนั้นก็ไปพิพิธภัณฑ์อักษรเกาหลีแล้วก็ไปเดินเล่นที่สวนสาธารณะซึ่งวันนั้นเกรงมากออกเวิร์ดมากๆไม่รู้จะพูดอะไรเดินไปก็แอบอึดอัดไปแล้วเพื่อนก็พาไปกินร้านมิชลินส่วนตึก DDP คืออะไรยืนถ่ายรูปอยู่1 นาทีแล้วเพื่อนก็บอกว่าต้องไปสนามบินแล้วนะกลับละเอ้าได้เห็นก็ยังดีอะแล้วพอเพื่อนกลับไปก็แอบไปกินกาแฟต่อคนเดียวซึ่งร้านเนี้ยคนเยอะมากๆแล้วก็เป็นร้านที่แบบตกแต่งวินเทจน่านั่งแต่แพงและคนเยอะตลอดเวลาดูแลเนาะวันที่ 10 นั้นเรามาที่คาเฟ่แกะแล้วก็แอบกินหม่าล่าทางมาอีกแล้วตอนนั้นไม่มีกระจิตกระใจจะกินเลยนะคือรีบกินมากอยากไปเล่นกับแกะอย่างเดียวนี่นะคะกรงแกะก็เป็นแบบนี้สามารถเข้ามาจับได้เลยพิมแอบเอาชาเขียวมากินข้างนอกนะคะก็จริงๆก็ไม่ได้แอบก็คือเดินออกมาเลยเพราะว่าอยากกินกับน้องคือเห็นคนถือแก้วออกมาเป็นแก้วพลาสติกที่เขาให้เอาไว้แบบเดินถือกินข้างนอกแต่เราอะเอาแก้วในร้านออกมาไม่รู้ได้หรือเปล่านะอันนี้ไม่รู้นะแต่ว่าเราเอาออกมาแล้ว What is your name? Don't eat my hand คืออาหารน้องหมดแล้วแล้วเราแอบจิกมาน้องไม่รู้เห็นยังเฮ้ย กินไหมกินเหรอกินปะกินเหรออู้สวัสดีเธอรับเราเข้าแกงเปล่าเธออย่าหันหน้าเธอเรากลัว เราจับได้ไหม อันนี้คือแบบนิ่งมากตอนแรกไม่คิดว่ามาแล้วจะจับได้แบบจับได้อย่างนี้เลยอุ้ยกลัว เฮ้ยแต่ว่ามันนิ่งมากจริงๆคือดิฉันก็ไม่มั่นใจเหมือนกันค่ะแต่ดิฉันคิดว่าดิฉันเดินเหยียบฉี่คิดว่าไม่ได้แค่เหยียบฉี่แล้วเหยียบขี้ด้วยแล้วมันเหม็นน่ะนอนแล้ว
ก็ได้เดินทางไปที่ฮงแดซื้อทุกอย่างที่รู้สึกว่าไม่จำเป็นและไม่อยากซื้อ แล้วก็ซื้อน้ำยาย้อมผมมาย้อมผมเพิ่มอีกแล้ว พบกับ4 วันที่เหลือในโซลกับคาเฟ่ตีนแม่มดอาหารจะเป็นยังไงชาเลนจ์เช่าจักรยานขับในสวนสาธารณะของคนที่ขับจักรยานไม่เป็น มันปิด โดนแกล้งละ แกเราจะล้ม แก เราก็ขี้เกียจนั่งรถไฟอ้อม ซึ่งนั่งรถไฟอ้อมมันเหนื่อยยังไง เราเลยตัดสินใจลงไปเดิน ซึ่งมันเหนื่อยกว่าการนั่งรถไฟอ้อมมากแล้วเราจะเป็นลมตาย พบกับ COEX Aquarium ที่ใหญ่ที่สุดในโซลที่มีสัตว์น้ำมากกว่า 40,000 ตัวจาก 650 สายพันธุ์ และนี่คือ Aquarium ที่ 6 ในเกาหลีใต้ที่เราจะมาเยือน ประสบการณ์การสั่งอาหารมากเกินและกินจนจะอ้วกแตก เขาบอกว่ารอ 30 นาที จบด้วยคาเฟ่ปาที่คนรอคิวเยอะมาก ที่นี่มันมีอะไรทำไมคนเยอะขนาดนี้ ติดตามได้ใน EP ต่อไป เอาจริงๆไม่รู้ว่าจะมีคนดูมาถึงตรงนี้ไหมเพราะว่าคลิปนี้ยาวมาก ด้วยความที่คลิปถ่ายมานานมากๆแล้วเพิ่งว่างจะมาตัดต่อเราก็เลยอยากโพสต์ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ แล้วรายละเอียดคลิปก็เยอะหลายวันมากๆก็เลยตัดสินใจรวมไปเลยทีเดียว ถ้ามีคนที่นั่งดูมาตั้งแต่แรกจนถึงตรงนี้จริงๆ ใครมันจะไปดู แต่ถ้าคุณดูคุณคือคนที่ดีที่สุดแล้วก็จะขอบคุณมากๆนะคะ อย่าลืมมาดูต่อ EP หน้าบ๊ายบาย